ครับผมมึกครับตอนนี้เป็นดีไซเนอร์และให้คำปรึกษาด้านงานออกแบบกับโครงการต่างๆเป็นร้านกาแฟจะเป็นร้านอาหารแล้วก็เป็นโรงแรมแล้วก็เป็นบ้านเป็นลักษณะของงานออกแบบแล้วก็ควบคุมงานดูแลงานส่วนมากก็จะใช้การออกแบบเสร็จปุ๊บก็จะใช้วิธีการควบคุมงานข้างหน้างานให้ได้งานที่ตรงตามแบบที่ทำไปเพราะฉะนั้นตอนที่ทำออกแบบเสร็จแล้วเนี่ยพอลงมือปฏิบัติงานเนี่ยผมก็จะอยู่หน้างานแล้วก็ควบคุมดูแลช่างไม่ค่อยทำงานที่ตรงตามแบบมากนักเราก็ต้องปรับแก้กันที่หน้างานเพื่อให้งานออกมาให้ตรงกับเป้าหมายหรือว่าตรงกับดีไซน์ที่เราต้องการเรามักจะเจอปัญหาที่ว่าช่างทำผิดแบบแล้วเราจะเจอวัสดุที่มันถูกรื้อทิ้งถูกไม่ได้ใช้งานก็เลยเกิดความคิดที่ว่าอยากจะเอาวัสดุพวกนี้มาทำให้มีมูลค่ากับโครงการกลับไปอีกทีหนึ่งเพื่อให้เป็นผลประโยชน์ของโครงการทีนี้ถ้าไม่ถูกนำมาใช้งานอีกทีเนี่ยมันก็คือขยะที่เราต้องทิ้งออกไปซึ่งเป็นวัสดุที่สิ้นเปลืองกับโครงการอยู่แล้วแต่ถ้าเรานำกลับมาทำให้มันมีเรื่องของศิลปะเข้าไปมีเรื่องของการเดคอเรทเข้าไปวัสดุบางชิ้นเนี่ยที่เราจะทิ้งเนี่ยมันอาจจะมีค่าได้ในอนาคตสำหรับโครงการนี้ก็ได้คอนเซ็ปต์งานชิ้นนี้ก็จะเป็นเรื่องของการนำสีและวัสดุที่เหลือใช้มาทำงานศิลปะเพื่องานตกแต่งพลาสติกเนี่ยเป็นสีที่ด้านกว่าเป็นสีที่ทาบ้านเพราะงั้นเวลาเราทำงานศิลปะเสร็จแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องเคลือบด้วยลักเกอร์เงาอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ความสวยงามและคุณค่าของเขาเทียบเท่ากับสีอะคริลิกเมื่อเคลือบเสร็จแล้วเนี่ยลักเกอร์เงาจะทำให้งานเด้งออกมาและงานมีคุณค่าเพิ่มขึ้น